สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่าโพสต์บนไทม์ไลน์หมายถึงอะไรโอ้โหปีอาคาบอกว่าอายครบไปเลยอายครบเลยนะปกติเนี่ยในหน้าไทม์ไลน์เราเนี่ยนะแหมมันไทม์ไลน์พูดอะไรดีมันพูดไม่ถูกเลยเอาว่าเราไปดูในแอปพลิเคชันไลน์เราไปดูในแอปพลิเคชันไลน์โดยปกติเนี่ยนะในแอปพลิเคชันไลน์เนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรเป็นโปรไฟล์ของตัวเราเองเราลองไปที่หน้าโฮมเนาะเราดูตัวเราเองก่อนก็แล้วกันลองไปกดที่ตัวเราเองเนี่ยกดลงไปเนี่ยแล้วเวลาเราเลื่อนขึ้นไปเนี่ยเอานิ้วลูดเลื่อนขึ้นไปเนี่ยถ้ามันมีอะไรโพสต์ไว้เนี่ยก็จะเห็นไหมมันก็จะเห็นอันนี้เป็นสิ่งที่เราโพสต์เวลาเราโพสต์เราก็กดตรงนี้เพื่อจะโพสต์เราลองไปดูของตัวคนอื่นบ้างตัวคนอื่นก็มีคนเดียวแหละก็คือตัวเราเองที่เป็นเพื่อนเราโอเคก็กดลงไปเสร็จแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปอันนี้เป็นสิ่งที่ไปสิพี่อย่าลีลาโอเคเราก็จะเห็นสิ่งที่เขาโพสต์ถ้าเป็นอันเนี้ยเวลาเราติ๊กไว้ตรงเนี้ยมันไม่ได้ติ๊กหรอกมันเป็นเพราะมันอยู่เนี่ยนะก็จะมีเป็นไฟล์รูปภาพหรือวิดีโอก็จะแบ่งเป็น2ส่วนแรกเป็นรูปภาพหรือวิดีโอที่ถูกอัพขึ้นไปด้วยตัวของเขาเองก็เหมือนกับเราจะอัพขึ้นไปอย่างเงี้ยเราจะเอาแล้วอีกอันนึงก็เป็นโปรไฟล์เนาะเป็นโพสต์ไม่ใช่เป็นโปรไฟล์เป็นโพสต์โอ้ยเขียนละโพสต์เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาโพสต์อย่างอันเนี้ยพวกนี้ก็เป็นการโพสต์จากเขาเรียกอะไรอันนี้ Line Today เนาะก็เป็นโพสต์ที่เราโพสต์เพื่อเก็บเหรียญก็โพสต์ไปงั้นนั่นแหละอันนี้ไปดูแล้วก็กดถูกใจปั๊บมันเป็นเหรียญให้เราเลยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราโพสต์เนี่ยเราก็โพสต์ลงไปเราก็จะเห็นเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บเอาไว้เป็นเขาเรียกอะไรเก็บเอาไว้เป็นถ้าเราจะโพสต์รูปแล้วก็เหมือนเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหมว่าอันนี้เราโพสต์เอาไว้เมื่อวันนี้ปีนี้นะอะไรเงี้ยเราไปเที่ยวที่นี่มาถ้าเราโพสต์รูปอะไรเงี้ยมันจะขึ้นแบบนั้นอธิบายยากหรือบางทีเราถูกใจคลิปวิดีโออะไรเราเอามาอัพขึ้นไปเพื่อเอาไว้เก็บไว้ดูย้อนหลังหรือเอาไว้แชร์ให้คนอื่นเขาได้ดูมันสามารถแชร์ได้เนี่ยถ้าเราเกิดโพสต์แบบแชร์เป็นสาธารณะเนี่ยเราจะสามารถกดเนี่ยจุด3จุดตรงเนี้ยเพื่อแชร์ไปให้คนอื่นเขาดูได้ด้วยอันนี้แล้วจะโพสต์ยังไงอันนี้จะโพสต์ยังไงมันก็เข้าได้2ทางนะโดยปกติเนี่ยถ้าเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นหายไปไหนหายไปไหนโอ้ไม่มีนี่เป็นของไม่ใช่ของเราไม่ใช่โอ้ลืมไปโอเคมันก็เข้าได้2ทางโดยปกติเนี่ยเราเข้าไปตรงหน้าตรงไทม์ไลน์ตรงกลางเนี่ยนะแล้วเราก็จะเห็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมอันนี้เครื่องหมายบวกเนาะเรากดที่เครื่องหมายบวกเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเขาก็จะถามเราว่าเราจะเขียนหรือจะเอารูปก็คือเอากล้องถ่ายเลยหรือคุณจะเลือกอะไรล่ะแล้วก็กดเขียนก็ได้กดเขียนแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นแบบเนี่ยก็จะขึ้นเป็นรูปในเครื่องคุณที่เป็นอันดับล่าสุดเนี่ยมันก็จะขึ้นให้คุณเลื่อนดูได้เนี่ยคุณจะเลือกอัปโหลดอะไรขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็สามารถเขียนได้ตรงนี้เนี่ยเช่นเราก็โพสคำว่าทดสอบทดสอบทดสอบเราโพสคำว่าทดสอบเนาะอันนี้เขาก็จะให้คุณเลือกมีรูปภาพมีไฟล์วิดีโอเนาะคุณก็สามารถโพสได้หรือจะโพสเป็นสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็จะให้คุณโพสสติ๊กเกอร์มีสติ๊กเกอร์ให้โพสไหมไม่มีแล้วเราก็ตรงข้างบนนะข้างบนก่อนข้างบนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เลือกเป็นสาธารณะหรือเป็นส่วนตัวหรือแค่เพื่อนคือถ้าคุณตั้งค่ากดลงไปเนี่ยเขาจะให้เลือกเป็นส่วนตัวถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยก็คือเวลาเราโพสขึ้นไปเนี่ยคนอื่นก็จะไม่เห็นเราจะเห็นแค่คนเดียวอะไรอย่างนี้นะหรือจะให้เพื่อนเราดูอันนี้ให้เพื่อนเราดูเอาแค่เพื่อนเราดูเฉยๆนะเพื่อนที่เรานั่นแหละที่เราแอดเป็นเพื่อนเขาก็จะเห็นเวลาเขาเข้ามาในหน้าไทม์ไลน์อย่างที่ปกติเราเข้ามาเขาจะมาโพสตรงเนี้ยเราเข้ามาโพสตรงนี้เขาเข้ามาตรงนี้เขาก็จะเห็นเราโพสอะไรขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเราติ๊กตรงเนี้ยมันเป็นสาธารณะเอาไว้ข้อดีของการติ๊กเป็นสาธารณะก็คือเราสามารถแชร์คนอื่นดูได้ง่ายก็คือพอกดเครื่องหมายแชร์ปั๊บเราก็แชร์ได้10 คนอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายแล้วก็จะรวดเร็ว
ถ้าเกิดเราโพสให้เพื่อนดูเฉยๆมันแชร์มันไม่มีเครื่องหมายให้แชร์เข้าใจไหมคือเขาต้องเข้ามาดูเองนะแล้วก็มีตั้งค่าการโพสต์ด้วยนี่เราจะแชร์ไม่แชร์ใครเราก็จะมาติ๊กได้จากตรงนี้จากคราวที่แล้วที่บอกเนาะเราแชร์ใครดูไม่แชร์ใครดูแล้วก็มีเพิ่มชื่อเพื่อนสนิทด้วยมีเพิ่มเพื่อนสนิทด้วยเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดตกลงเนาะเราแชร์เป็นสาธารณะอันนี้เขาทำอะไรได้บ้างก็มีจุด3จุดด้วยก็จะมีการสร้างภาพกิฟต์สร้างเวลาระบุตำแหน่งทำเป็นสไลด์โชว์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้รู้สึกเหมือนเคยพูดไปแล้วนะเหมือนเคยพูดไปแล้วโอเคเราลองโพสเป็นรูปเราก็โพสเป็นรูปขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนคำว่าทดสอบอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่คุณก็สามารถโพสรูปหลายๆรูปก็ได้หมดถ้าเกิดกดผิดทำไงก็กดย้อนกลับพี่กดย้อนกลับเขาก็จะถามว่าคุณจะทิ้งโพสหรือจะบันทึกเป็นฉบับล่างเราก็กดทิ้งโพสไปยกเลิกโพสไม่โพสอีกวิธีหนึ่งเนี่ยนะคุณก็เข้ามาในแกลเลอรี่ของตัวคุณเองก็ได้แกลเลอรี่บางทีเราอยากเลือกรูปหลายๆรูปในการโพสขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็กดเลยแล้วเราก็กดแช่นี่แล้วก็ติ๊กคุณจะเอารูปไหนบ้างล่ะนี่แล้วเราก็กดแชร์ใช่ไหมนี่กดแชร์จากแกลเลอรี่ก็ได้เราแชร์จากแกลเลอรี่พี่มาสิแล้วก็กดแอปพลิเคชัน Line เนาะจึกลงไปเขาจะให้คุณแชร์อะไรเขาก็จะมีให้คุณเลือกว่าคุณจะแชร์ไปหาเพื่อนคุณแชร์หาเพื่อนคุณก็ติ๊กตรงนี้ถ้าคุณแชร์บนไทม์ไลน์คุณก็มาติ๊กตรงนี้นี่ติ๊กลงไปแชร์บนไทม์ไลน์เราก็สามารถอัปโหลดรูปขึ้นไปในรูปได้บางทีเราอยากจะโพสอะไรที่เป็นของตัวเราเองเก็บเอาไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วผูกไม่ถูกเลย แล้วมันไม่ได้อยู่ในรูปแรกๆที่เราถ่ายมันอยู่ในแกลเลอรี่ของเราค่อนข้างลึกเพราะฉะนั้นการไปดูในแกลเลอรี่แล้วเอาขึ้นมาก็อาจจะง่ายกว่าหรือมันอาจจะส่งให้เพื่อนก็แบบเดียวกันนั่นแหละแล้วเราก็มันก็จะสามารถให้เราเขียนอะไรนิดหน่อยได้แล้วก็มีการแชร์ระบุตำแหน่งได้เช่นคุณไปเที่ยวอยู่อย่างเงี้ยอัพขึ้นไปปั๊บคุณก็แชร์เลยโลเคชั่นปั๊บแล้วคุณก็เขียนไปเลยว่ามาเที่ยวที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะเขียนว่าอะไรอาจจะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่คุณก็เขียนได้คุณก็กดติ๊กลงไปเขาก็จะให้คุณเขียนอะไรสักอย่างแล้วก็เขียนทดสอบเหมือนเดิมเขียนทดสอบเหมือนเดิมเมื่อคุณเขียนเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็แค่คุณก็กดโพสต์ลงไปมันก็จะไปปรากฏบนหน้าไทม์ไลน์ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายอันนี้ข้อดีก็คือกดยกเลิกเหมือนเดิมพอเรากดย้อนกลับเขาบอกเขาจะออกหน้านี้ไม่ได้ถูกบันทึกใช่ไหมกดตกลงไม่บันทึกพี่กดตกลงข้อดีก็คือเวลาเราอัปโหลดของขึ้นไปในโปรไฟล์ของตัวเราเองแล้วมันไปปรากฏบนหน้าไทม์ไลน์ให้คนอื่นเขาได้ดูได้เนี่ยนะหรือเราจะเลือกเป็นส่วนตัวก็มันก็ไปปรากฏให้คนอื่นเขาดูข้อดีก็คือเวลาเรามาดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราเคยไปเที่ยวที่นี่นะอันนี้คลิปนี้เราชอบมากดูแล้วข้ามขำกลับมาดูอีกทีก็ข้ามขำอะไรอย่างเงี้ยหรือภาพนี้เป็นว่าถูกจะอะไรคุณก็ไปอัพมันก็นั่นแหละเป็นส่วนตัวของคุณน่ะแต่คุณจะตั้งไว้ส่วนตัวหรือเปล่านะเวลาคุณโพสขึ้นไปคุณจะตั้งเป็นส่วนตัวไหมจะดูคนเดียวหรือจะให้คนอื่นเขาดูด้วยไปเลือกเอาก็แล้วกันอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับคนที่ถามว่าของที่โพสบนไทม์ไลน์หมายถึงอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ